อเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเตตะวันค่ะสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับเราเคยได้ศึกษาไหมพวกความสนุกอะไรต่างๆที่เราเห็นในเกมอ่ะมันเกี่ยวข้องกับ AI ยังไงมันมี AI เป็นเบื้องหลังยังไงบ้างพี่เตเคยศึกษาไหมเคยนะครับจริงๆแบบคำว่า AI มันเพิ่งมาบูมช่วงนี้ถูกไหมแต่จริงๆมันอยู่เบื้องหลังของเกมมันตั้งนานแล้วใช่ก็คือตัวอย่างเดิมแหละทุกคนน่าจะรู้จัก ROV เวลาเราเป็นบอทหมายถึงว่าหรือเวลาเรา AFK หรือเธอเป็นบอทใครหรือเปล่าเขาเล่นแทนเราอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันก็นั่นแหละนั่นก็คือ AI เขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะแบบเรียนรู้กันสมมุตินะเราเล่นบ่อยๆมันจะเก็บข้อมูลการเล่นของเราว่าเรามีการเล่นสไตล์นี้แล้วต่อไปสมมุติเขาเรียกเรา AFK หรือเราออกอ่ะมันจะเล่นแทนเราได้ว่าคือเหมือนสวมวิญญาณเป็นเราเล่นเป็นอย่างนั้นเลยน้องๆทราบไหมครับว่ามูลค่าที่พวกเราเล่นเกมแล้วเปย์ไปเนี่ยในประเทศไทยเราเติมเงินปีหนึ่งประมาณ 38,000 ล้านบาทต่อปีมากแค่ไหนคนไทยเราเติมเงินเป็นอันดับที่ประมาณ19ของโลกนะครับผมสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะดีเจดาวณัฐพัฒน์สอนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะแล้วก็วันนี้ดีใจมากๆที่ได้มาอยู่ในกิจกรรม Bootcamp นะคะกับโครงการ Coding for Better Life นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเข้าสู่ช่วงเวลาของ Brands Brain Camp บูตสมองเด็กไทยสู่โลก AI ไร้ขีดจำกัดปรบมือดังๆให้แบรนด์ใช่ไหมคะน่ารักที่สุดคือต้องบอกก่อนนะคะว่าเดี๋ยวเราจะเรียกว่าเรามีจัดคอนเทนต์พิเศษเป็น AI Talk Session ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราไปมาแล้ว2ที่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะคะเราจะมีกันทั้งหมด8หัวข้อแล้วก็จะมีสปีกเกอร์ที่เขาเป็นตัวตึงในเรื่องของวงการต่างๆเนี่ย8คนด้วยกันนะคะก่อนหน้านี้เราคุยกันไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของ AI กับดนตรีแล้วก็ AI กับการพัฒนาเมืองนะคะซึ่งสามารถรอติดตามชมย้อนหลังกันได้ที่ www.brandsbraincamp.com นะคะแล้วก็ Facebook Brands World Thailand แล้วก็ YouTube GMMTV ส่วนวันนี้นะคะที่อุบลราชธานีที่น้องๆแล้วก็ทุกๆคนมาเจอกันที่นี่นะคะเราจะพูดคุยเกี่ยวกับวงการเกมไหนใครชอบเล่นเกมบ้างยกมือให้พี่ดาวดูหน่อยได้ไหมโหคือเกมก็คือเรียกว่าเป็นหนึ่งในชีวิตประจำวันของหลายๆคนเลยแล้วก็ดาวต้องบอกนะคะว่าเรื่องของสายเกมเมอร์ตอนนี้กำลังมาแรงมากๆอุตสาหกรรมเกมอะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะได้มารู้กันนะคะว่า AI กับวงการเกมเนี่ยสัมพันธ์กันยังไงบ้างนะคะแล้วก็วันนี้นะพี่ดาวฝากแฮชแท็กหน่อยนะใครที่ถ่ายรูปกันไปชอบอะไรอยากแชร์อะไรนะคะแฮชแท็กของเราวันนี้ก็คือ Brands Brain Camp นะคะโพสต์ลงโซเชียลมีเดียแล้วก็เรียกว่าแชร์กันเยอะๆเดี๋ยวพี่ดาวแล้วก็พี่เตแล้วก็หลายๆคนจะได้เข้าไปส่องกันด้วยนะคะเอาล่ะเมื่อกี้หลุดปากพูดชื่อมาแล้วศิลปินของเราวันนี้ที่จะมา1คนคนนี้เนี่ยถ้าเราไม่เจอเขาตามหน้าจอทีวีเราก็จะเจอเขาที่สนามรบบางวันเขาก็รับบทนักสู้บางวันก็ตีป้อมบางวันก็รับบทเป็นลีดเดอร์เป็นเรียกว่าหลายร้อยบทบาทเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องเกมคนนี้เขาก็ตัวตึงเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเตตะวันค่ะบางวันก็รับบทพระเอกครับน่ารักมากขอบคุณมากลูกเดี๋ยวให้ทักทายก่อนเพราะว่าหลายๆคนน่าจะตื่นแต่เช้าแล้วก็มารอเจอเตใช่ครับอันนี้ใครตื่นวันนี้ตื่นเช้าเพื่อมารอเจอเตบ้างโอ้ยน่ารักมากตื่นกี่โมงพูดจริงปะเนี่ยแล้วอ่อมอย่างตอนนี้ถ้าอ่อมต้องทำยังไงรู้ไหมถูกต้องบูสต์สมองด้วยแบรนด์นะครับนี่สุดยอดนะอย่าลืมนะแล้วก็แฮชแท็กตอนนี้นะถ่ายไว้นี่ตรงนี้ที่พวกเราแบบโบกมือให้อย่าลืมแฮชแท็ก Brands Brain Camp X Day นะลูกนะเดี๋ยวพี่เตเขาจะเข้าไปดูนะคะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเตจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเกมใช่ไหมไหนใครมาวันนี้เพราะว่าชอบเรื่องเกมบ้างครับเรามาคุยเรื่องเกมกันดีกว่าเพราะว่าเราก็คือตัวตึงเหมือนกันนิดนึงครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่คำถามแรกครับพี่ดาวเกมอะไรที่ตอนนี้เราติดแงกที่เราใช้เวลากับเขาเยอะที่สุดจงอภิปรายโอเคตอนนี้มี2เกมครับเกมหนึ่งจะตอบด้วยความภาคภูมิใจอีกเกมหนึ่งจะตอบด้วยความแบบกลัวคนเขินหน่อยเกมแรกนะครับ ROV นะครับก็เป็นเกมแบบเมนสตรีมที่หลายๆคนก็เล่นนะเกมนี้ก็เตก็เล่นกับเพื่อนๆหลายคนอย่างออฟอย่างนิวแล้วก็เล่นด้วยกันกับเตนะครับส่วนอีกเกมก็คือโปเกมอนโกครับท
เธอเมื่อกี้เขาเหยียบแผ่นดินอุบลปุ๊บนะเขาหาก่อนเลย แต่ว่าเกมเนี้ยเป็นเกมที่เตมีเพื่อนเล่นแค่คนเดียวคือจูเนียร์ โอ้โถลูก ใช่คนเดียว1 คนท้วน ส่วนเกม RV เนี่ยเพื่อนจะแบบมีเพื่อนเล่นเยอะมากเลย ที่บอกว่าติดที่บอกว่าใช้กับเวลากับมันยาวนานติดเบอร์ไหนเล่นนานแค่ไหน บางวันคือหมายถึงว่าสำหรับเตะเราเล่นเกมนี้เป็นการแบบผ่อนคลายมากใช่ไหมแบบเวลาตี้ของเราเวลาที่เราจะเล่นคือประมาณ5 ทุ่มที่เพื่อนจะมาพร้อมๆกันอะไรเงี้ยเราก็รู้แล้วว่า5 ทุ่มเราต้องเล่นใช่ไหมแต่บางวันอ่ะเราเหมือนเป็นวันว่างเราเล่นตั้งแต่แบบบ่ายๆอะไรเงี้ยเราเล่นยาวเรื่อยๆจนแบบบางทีเมื่อยตามากแล้วอ่ะแต่4-5 ทุ่มพอเพื่อนชวนเราก็ต้องเล่นต่อกลายเป็นว่าบางทีเล่นตั้งแต่บ่ายถึงแบบถึงตีอะไรก็มีอ่ะ จริงเหรอเรามันอยู่สุดยอดนักสู้นะเนี่ยแต่ว่าไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกวันนะก็มีงานการทำเหมือนกันแต่ว่าหมายถึงว่าบางวันที่มันแบบเหมือนเป็นวันที่เราเหมือนเขาเรียกมันโหยมากจากการทำงานหนักๆแล้วเราแบบปล่อยตัวอยู่บ้านเนี้ยเราก็ไม่มีอะไรทำเราก็เล่นเกมเนี่ยเราเล่นทั้งวันอย่างนี้เดี๋ยวพี่เราถามนิดนึงด้วยความที่ตอนเนี้ยด้วยความที่ยุคเนี้ยเกมมันมามากๆเลยอ่ะมันมีหลายต่อหลายเกมมากๆอะไรที่ทำให้เตตัดสินใจเลือกที่จะเล่นเกมหนึ่งมีองค์ประกอบไหนบ้างที่ดูก่อนอย่างแรกเลยเราเป็นคนชอบแบบกราฟิกสวยๆภาพสวยๆเอฟเฟกต์สวยๆอะไรเงี้ยดีไซน์ตัวละครดีไซน์เกมสวยๆอะไรเงี้ยภาพเขาเรียกว่าดูลื่นไหลดูสมูทอะไรเงี้ยแล้วก็สังคมก็สำคัญถ้ามีเพื่อนเขาเรียกว่าเป็นแบบเป็นทีมด้วยกันเนี่ยเกมนั้นจะสนุกขึ้นอีกเยอะอะไรเงี้ยอย่าง RV เนี่ยถ้าเตไม่มีเพื่อนเล่นก็จะแบบเราก็จะไม่ติดขนาดนี้แต่พอเรามีเพื่อนเล่นด้วยอ่ะมันเหมือนเป็นแบบกิจกรรมหนึ่งที่เราทำร่วมกันอะไรเงี้ยแล้วเข้าใจคำว่า e-sport ก็ตอนนี้แหละเพราะว่ามันแบบรู้เลยว่ามันแบบมันคือกีฬาอย่างหนึ่งจริงอ่ะพอเรามองเล่นด้วยกันเนี่ยมันต้องแบบมีความเข้าขาการมีการสื่อสารการวางแผนกลยุทธ์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นกีฬาจริงๆอ่ะที่เขาเรียกว่า e-sport แน่นอนว่ายุคนี้เวลาที่เหมือนกับแบบพอมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเด็กๆอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบโทษว่าอุ๊ยเป็นเพราะเกมชอบถูกมองว่าเป็นผู้ร้ายซึ่งจริงๆแล้วอ่ะพี่เทาก็เลยอยากรู้ว่าในมุมมองของเตจริงๆแล้วเกมอ่ะมีข้อดีอะไรบ้างเรื่องจริงสมัยก่อนเวลาเราเล่นเกมอ่ะเรารู้สึกว่ามันคือการเล่นเพื่อความสุขใช่ป่ะแต่เราจะต้องรู้สึกผิดเพราะว่าผู้ใหญ่จะมองว่าการเล่นเกมเป็นสิ่งไม่ดีอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเหมือนมันคือเพราะแต่ก่อนอ่ะการเล่นเกมมันไม่ได้มีประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมแบบคือสมัยนี้มันสามารถเป็นอาชีพได้สร้างรายได้ได้แต่ก่อนมันไม่ใช่อย่างนั้นไงแต่ก่อนมันแบบอาจจะมีส่วนน้อยมากๆเลยมันเลยทำให้เกมถูกมองว่าเป็นแบบถ้าใครติดเกมก็จะถูกมองว่าแบบทำให้การเรียนเสียหรืออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจริงๆเรามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างจริงๆผมว่าทุกอย่างแหละถ้าเราทำให้อยู่ในเขาเรียกว่าเลเวลที่พอดีอ่ะมันเกิดประโยชน์ได้งั้นซึ่งเกมอ่ะมันก็มีแบบนอกจากความสนุกนะครับมันก็จะมีเบเนฟิตของมันเหมือนกันนะตามแบบแล้วแต่ประเภทของเกมที่เราเล่นอะไรเงี้ยอย่างเด็กๆเอางี้เดี๋ยวยกตัวอย่างเกมใหม่ดีกว่าใครเคยเล่นเกมพวกแบบHarvest Moon Final Fantasy อะไรเงี้ยไหมใครเคยเล่นบ้างไหมครับอุ้ยสะเทือนใจอีกแล้วว่ะ Final Fantasy นี่เพลงเพราะมากเลยนะ Harvest Moon ก็ไม่รู้จักเหรอรู้จักใช่ไหมครับก็เป็นเกมอะไรก็ตามที่เป็นฟีลแบบเกมภาษาเกมเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบการจะแบบเขาเรียกทำเควสสำเร็จมันต้องรู้เรื่องเนื้อเรื่องต้องอ่านต้องอ่านว่าเกมต้องการอะไรต้องไปคุยกับคนโน้นคนนี้ในเกมอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ช่วยฝึกภาษาอังกฤษบางทีเราต้องการเอาชนะด่านนั้นมากเราก็ต้องไปเปิดดิกว่าแบบคำนี้มันแปลว่าอะไรอยากจะจริงมันก็ช่วยให้เราเรียนรู้อยากเรียนรู้มากขึ้นจุดประกายความแบบเราต้องเรียนภาษาอังกฤษให้เยอะขึ้นจริงๆอย่างเกมแนวโมบ้าอย่างเงี้ยเป็นเกมที่ผมว่าข้อดีของเกมแนวโมบ้าอย่าง ROV คือการแบบสื่อสารถูกป่ะข้อดีคือทำให้เราได้เปิดไมค์ด่ากับฝ่ายตรงข้ามได้ไม่ใช่หมายถึงว่าทำให้เราสื่อสารกับทีมของเราคือหมายถึงว่าบางคนเนี่ยเล่นเก่งคนเดียวเป็น one man show บางคนเป็น one man show แต่สื่อสารไม่เก่งเนี้ยก็ทำทีมชนะไม่ได้นะเกมนี้มันอยู่ที่การแบบ communicate การสื่อสารทำงานเป็นทีมแล้วต้องมีเรื่องของแบบการตัดสินใจอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งROVมันจะมีตำแหน่งถูกไหมทุกคนอันที่เตะไม่เล่นให้ทายคืออะไรถูกต้องเพราะอะไรถึงรู้ว่าฟ้ามันแบบมันเป็นตำแหน่งที่เหมือนแบบมันต้องเป็นลีดเดอร์มากๆอ่ะพี่ดาวมันเป็นฟีลเหมือนแบบเหมือนต้องแบกอะไรอย่างนี้นิดนึงนะหมายถึงว่าต้องเป็นแบบผู้นำแล้วก็ทุกคนจะฝากความหวังไว้ที่คนนี้ต้องเป็นคนตัดสินใจแล้วเต้ไม่ชอบเป็นคนที่ถูกกดดันอย่างนั้นเต้ก็เลยจะแบบไม่เล่นตำแหน่งนี้เด็ดขาดเนี้ยแต่มันจะมีบางครั้งที่เราแบบเลือกไม่ได้จริงเพราะเราเลือกไม่ทันบางทีนึกออกปะเราเลือกตำแหน่งไม่ทันเราต้องโดนบังคับเล่นอ่ะมันจะทำให้เราต้องเหมือนแบบปลุกเลือดนักสู้ปลุกเลือดผู้นำบางอย่างอันนี้เรื่องจริงนะมันจะแบบเฮ้ยเราทำได้เราต้องแบบเราคือเหมือนเราต้อง
มีแบบ ต้องมีแรงฮึบขึ้นมา ใช่ ได้ทำอะไร บางอ ใน ย่าง สิ่งที่ตัวเองไม่เคยท ใช่อะไร ำได้ อย่างงี้ energy ใหม่ ใช่ ได้วางแผนอะไรต่าง เนี่ยแหละเห็นไหมแต่ละเกมก็จะมีประโยชน์ที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าเรารู้หรือเปล่าว่าเราได้อะไรจากมันอะไรอย่างเงี้ยนอกจากความสนุกนะครับ ๆ เราเคยได้ศึกษาไหมพวกความสนุกอะไรต่างๆ ที่เราเห็นในเกมอะมันเกี่ยวข้องกับ AI ยังไงมันมี AI เป็นเบื้องหลังยังไงบ้างพี่เต้เคยศึกษาไหม เคยนะครับจริงๆแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรดีอะคำว่า AI มันเพิ่งมาบูมช่วงนี้ถูกไหมแต่จริงๆมันอยู่ ค่ะ เบื้องหลังของเกมมันตั้ง มาโดย นาน ตลอดอยู่แล้ว ใช่ก็คือตัวอย่างเดิมแหละทุกคนน่าจะรู้จัก ROV ดีที่สุดงั้นพูดถึง ROV ด้วยกันก็แบบเวลาเราเป็นบอทหรือเวลาเรา AFK หรือเธอเป็นบอทใครห เขา รือเป เล่น ล่า แทนเราอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะมันก็นั่นแหละนั่นก็คือ AI ทำเดินให้ซึ่งตอนนี้มันอาจจะยังในเกมนี้นะอาจจะยังแบบไม่ได้ฉลาดมากเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะแบบเรียนรู้กัน ใช่ สมมุตินะเราเล่นบ่อยๆ มันจะเก็บข้อมูลการเล่นของเราว่าเรามีการเล่นสไตล์นี้ แล้วต่อไปสมมติเราเขาเรียกเรา AFK หรือเราออกอ่ะมันจะเล่นแทนเราได้ว่าคือเหมือนสวมวิญญาณเป็นเราอ่ะเล่นเป็นอย่างนั้นเลยอะไรเงี้ยเหมือนคือมันจะฉลาดมันเหมือนเขาเรียกว่า AI เขาจะแบบจำจากแบบ พฤติกรรมของเรา พฤติกรรมของเราอะไรเงี้ยซึ่งเนี่ยแหละครับเป็นเขาเรียกเป็นอีกแบบอีกเลเวลที่ AI จะพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆถ้าเป็นสมัยก่อนใช่ไหมครับก็จะมีแบบเราเดินเข้าไปคุยสมมตินี้เป็นตัวละครแบบชาวบ้านในเกมใช่ไหมครับ เป็นชาวบ้านว่ะ สมมติเป็นชาวบ้านที่เราต้องไปถามภารกิจอย่างเงี้ย เออ ตึ๊กเราคุยมันก็จะขึ้นเป็นบรรทัดขึ้นมาในเกมสมัยโบราณนึกออกปะเราก็อ่าน เราจะเข้าไปคุยสัก10 ทีเขาก็จะพูดอย่างเงี้ยเหมือนเดิมประโยค พูด เดิม ซ้ำๆ แต่ว่าสมัยเนี้ยตัวละครเนี้ยจะเหมือนเป็นแบบ Chat GPT แล้วอะเราเข้าไปคุยกับเขาอะเขาก็จะตอบโต้กับเราแบบสถานการณ์แบบเรียลไทม์เฉพาะกิจอะไรเงี้ยเลยอะสมมติตัวพี่ดาวในเกมแต่งตัวน่าเกลียดไปเขาอาจจะทักเราเลยว่าแต่งตัวอะไรเนี่ยอะไรอย่างนี้ได้เลยหรือแบบวันนี้เป็นยังไงเขาจะคุยกับเราเหมือนเป็นคนจริง ๆ เลยอะ ซึ่งมันก็จะยิ่งเพิ่มอรรถรสกับเราได้มากยิ่งขึ้นใน เพ เล่ ราะ น ว่า เก เก ม มแนวเนี้ยเวลาเราเล่นอ่ะเราเหมือนเอาตัวลงไปสวมเป็นอยู่ในโลกของเกมอ่ะเขาเรียกว่าทำให้อรรถรสในการเล่นเกมของเรามันแบบสมบูรณ์แบบมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอดูเลยว่าเกมจะพัฒนาไปทางด้านไหนบ้าง ครับ AI จะฉลาดแค่ไหนแล้วเราจะมีอรรถรสกับมันมากแค่ไหนนะคะ ก็คือแล้วก็คิดว่าในวงการเกมบ้านเราอ่ะอีกหน่อยอ่ะเราจะมีอาชีพอย่างเช่นตอนเนี้ยอาชีพสตรีมเมอร์คือมาแรงมากๆ ใช่ เนาะ แล้ว คิด ร ว่า วยมากพี่ดาว ใช่ป่ะพี่ดาวอยากรู้มากๆเลยว่า จริง ๆ แล้วเราอ่ะคิดว่าอาชีพเหล่านี้จะเป็นไปในทางทิศทางไหน โหผมว่ามันยังมีเขาเรียกว่าช่องว่างให้เติบโตเยอะมาก เพราะว่ายิ่งตอนเนี้ยมันเป็นช่วงที่เทคโนโลยีอ่ะมันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมากเห็นตอนนี้ไหมครับหุ้นของ NVIDIA ที่เป็นชิปอะไรเงี้ยก็อันดับ1แล้วอ่ะคือพอเขาเรียกความล้ำของเทคโนโลยีมันไปแบบไกลมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะผมว่าใครที่อยากมาสายเนี้ยอยากเป็นสตรีมเมอร์นักแข่งเกมอะไรหรือทำงานอะไรเกี่ยวกับสายเนี้ยก็ต้องพัฒนาตัวเองให้แบบให้สามารถใช้ความล้ำตรงนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเหมือนกันนะไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถใช้ประโยชน์จากความล้ำนี้อย่างเต็มที่อ่ะเพราะฉะนั้น จริง ก็คือเราต้องเขาเรียกว่าอะไรทำตัวเองให้เท่าทันกับเทคโนโลยีกับโลกอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่เราจะสามารถใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ได้อย่างเต็มที่แล้วก็สามารถนำเป็นอาชีพได้อะไรอย่างเงี้ย จริงเพราะพี่เรารู้สึกว่า AI อ่ะถ้าสมมติเราใช้อย่างถูกต้องมันจะทำให้ชีวิตเราสะดวกขึ้นเยอะมากเลยเหมือนกันเนาะ ใช่ เอาล่ะ วันนี้เราคุยกับพี่เตประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวพี่เตจะยังอยู่กับเราในช่วงของ Q&A นะคะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้พี่เตไปพักก่อนขอบคุณพี่เตค่ะ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณพี่เตค่ะ ขอบคุณมากครับ พี่ดาวเชื่อว่าทุกคนนะในที่เนี้ยดูแล้วแต่ละคนเนี่ยอินกับเกมมากๆนะคะ วันนี้นะคะพี่ดาวก็เลยมีสปีกเกอร์ที่เขาเป็นตัวตึงมากๆเขาเคยเป็นเด็กที่ชอบเล่นเกมเหมือนทุกๆคนนี่แหละแต่ว่าวันเนี้ยเขาทำความฝันของเขาได้สำเร็จแล้วคือเขาสร้างเกมหนึ่งที่ชื่อว่าอสุราเกมออนไลน์ที่เรียกว่าเป็นเกมแรกของไทยที่พัฒนาโดยคนไทยจริงๆนะคะวันนี้เขาจะมาพูดคุยกันในหัวข้อ AI กับเทรนด์ของอุตสาหกรรมเกมเก่งไม่กลัวช้าเพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆให้คุณสิทธิชัยเทพไพฑูรย์หรือว่าคุณแบงค์ค่ะ สวัสดีครับพี่ชื่อพี่แบงค์นะครับผมพวกเราอาจจะรู้จักเคยเล่นเกมไหมมีใครไม่เล่นเกมบ้างเนี่ยน่าจะเล่นเกมกันทุกคนเนอะครับผมที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะว่า AI เนี่ยครับมันอยู่ในวงการเกมตั้งแต่แรกแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อ 20-30 ปีก่อนตอนนี้ที่พวกเราเคยได้ยินเรื่อง AI อาจจะได้ยินในแง่ที่ว่าเรียกว่า generative AI แต่เมื่อ 20-30 ปีก่อนนะครับเกมเนี่ยมันมี AI อยู่แทบทุกอันเลยลองนึกดูนะครับว่าเราเล่นเกมคอมพิวเตอร์อะแล้วคอมพิวเตอร์มันเล่นแข่งกับเราแหละเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีกระบวนการคิดมีวิธีคิดมีกลไกบางอย่างที่มันจะมีความฉลาดนะครับผมเพื่อจะมาสู้กับเรานะครับหมากรุกเนี่ยนะครับเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนอันหนึ่งซึ่งมันมีมานานแล้วหลายๆคนก็คงเคยเล่นเกมนะครับผมที่มันมี AI นะครับผมเป็นหมากรุกแล้วก็หมากฮอตครับผมเราสามารถเล่นเกมนะครับผมไม่มี AI ที่เป็น AI ที่มาแข่งกับเรายกตัวอย่างอันนี้ก็เป็นเกมอันหนึ่งเกมมีใครรู้จักเกมนี้ไหมเอ่ยชื่อว่าเกมบุษดีมีใครเล่นบุษดีไหมเอ่ย
Call Me Master ใครรู้จักบ้างเกมพี่ทำเองเหมือนกันนะครับเป็นเกมจีบหนุ่มจีบสาวนะครับผมลักษณะเกมประเภทนี้เขาเรียกว่า Interactive Story เนอะ Interactive Story เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับนิยายที่มีทางเลือกในเรื่องจุดจบนะครับน้องๆก็จะสามารถจะเลือกที่จะทำความรู้จักทำความสัมพันธ์กับหนุ่มๆในเกมนะครับซึ่งเนื้อเรื่องพวกนี้ก็จะมีกลไกนะครับผมเป็นเงื่อนไขเล็กๆน้อยๆเพื่อกำหนดว่าถ้าเกิดตอบแบบนี้พระเอกเราจะชอบตอบแบบนี้นางเอกเราจะไม่ชอบตอบแบบนี้ตัวโกงจะชอบพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะของการใช้ AI แบบง่ายๆอันหนึ่งนอกจากนี้หลายๆคนก็อาจจะเคยเล่นเกมที่ว่า Home Sweet Home นะเกม Sweet Home คือเกมผีเนี่ย AI อย่างหนึ่งง่ายๆเลยผีรู้ได้ไงว่ามันจะวิ่งมาหาเราทางไหนมันต้องรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนของแผนที่นะครับผมมันต้องรู้ว่าเราหลบอยู่ตรงต้นไม้หรือเปล่ามันสามารถจะเดินอ้อมมาได้ไหมมันไม่เดินชนต้นไม้ทะลุกำแพงมาดื้อๆตรงเนี้ยก็จะเป็น AI นะครับผมที่เข้ามาช่วยในการเล่นเกมช่วยในการที่ทำให้เราเล่นสนุกขึ้นไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวละครถ้ามันเดินทื่อๆตรงอย่างเดียวมันไม่สามารถหลบต้นไม้ได้เราก็คงจะไม่สนุกเพราะมันดูไม่ค่อยเหมือนคนเล่นเท่าไหร่ครับอีกเกมหนึ่งนะครับผมเป็นเกม ROV พวกเราคงเล่นกันดีเนอะลักษณะการใช้สกิลนะครับการเดินหลบการที่มันจะเลือกว่าจะใช้สกิลไหนในการจะตอบโต้กับเรามันก็เป็น AI อย่างง่ายๆอย่างหนึ่งพวกเราจะเห็นนะครับว่า AI มันมีมานานแล้วแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังมีเกมประเภทที่สร้างโดย AI ล้วนๆเลยเนื้อเรื่องก็อันนี้เริ่มมีการใช้สิ่งที่เรียกว่า generative AI ในการจะสร้างเนื้อเรื่องสร้างเรื่องราวนะครับผมครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ใช้ AI ทีนี้เราสามารถใช้ AI มาช่วยสร้างเกมอย่างไรได้บ้างเมื่อกี้ก็เล่าให้ฟังเบื้องต้นเลยเนอะมีใครเล่นโรบอกนั่งมีใครมีลูกมีเพื่อนที่เล่นโรบอกนี่ก็เป็นตัวอย่างครับหลายๆชิ้นหลายๆไอเทมในนั้นเนี่ยเราจะสามารถใช้ AI generate ขึ้นมาได้ครับผมจุดตอนนี้ครับคือโอกาสครั้งสำคัญของอุตสาหกรรมเกมครับน้องๆทราบไหมครับว่ามูลค่าที่พวกเราเล่นเกมแล้วเปย์ไปเนี่ยในประเทศไทยเราเติมเงินปีหนึ่งประมาณ 38,000 ล้านบาทต่อปีมากแค่ไหนคนไทยเราเติมเงินเป็นอันดับที่ประมาณ19ของโลกนะครับผมเมื่อเทียบกับรายได้อันดับหนึ่งใน Southeast Asia นะครับผมประเทศไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยนำหน้าเลยเรื่องการเติมเงินเมื่อเทียบกับสัดส่วนรายได้ค่าครองชีพตรงเนี้ยเป็นโอกาสที่เห็นว่าเฮ้ยคนไทยเนี่ยเล่นเกมเยอะสนับสนุนเกมเยอะแต่จุดที่ยังน่าจะต้องปรับปรุงในอนาคตต่อไปก็คือเกมเหล่านี้ครับผมมันไม่ได้ถูกวนเวียนอยู่ในประเทศไทยรายได้ 98% ออกไปต่างประเทศนะครับผมรู้ไหมครับไอ้ 38,000 ล้านเนี่ยมันใหญ่แค่ไหนมันใหญ่กว่าหนังและเพลงรวมกันเวลาเราดูหนังเกาหลีดูซีรีส์เกาหลีดูเพลงวงการ K-POP K-drama เราเห็นว่ามันใหญ่นะครับแต่ทราบไหมครับอุตสาหกรรมเกมของเกาหลีเองเนี่ยทำเงินมากกว่า K-POP กับ K-drama รวมกันซะอีกนี่คือแนวโน้มนะครับเราเติมเงินเกมเยอะขึ้นมาตลอดในช่วงปี 62-63 เนี่ยกราฟมันกระโดดขึ้นไปเพราะว่าช่วงโควิดครับทุกคนอยู่บ้านเล่นเกมครับผมการเติมเงินของพวกเราก็เลยเพิ่มขึ้นเนี่ยปี 64-65 กราฟมันตกลงอันนี้เป็นครั้งแรกตั้งแต่อุตสาหกรรมเกมเกิดมาเลยนะครับที่กราฟมันตกลงเหตุที่มันตกลงเพราะว่าช่วงต้นๆเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยคนอยู่บ้านแล้วคนก็เล่นกันเยอะพอโควิดมันเริ่มจางไปคนเริ่มออกจากบ้านก็เลยเล่นเกมลดลงน้อยลงนิดนึงแต่คนก็ยังเล่นเกมเยอะอยู่ครับอยากให้ลองสังเกตดูครับว่าสมมติเราอยากจะประกอบอาชีพทางด้านเกมเนี่ยใช้หลักอย่างนี้เราชอบเกมจริงหรือเปล่าหลายๆคนที่อาจจะยังไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตเนอะพวกเราหลายๆคนมีเป้าหมายในชีวิตอาจจะอยากจะเรียนอะไรที่มันใกล้เคียงกับตัวเองพวกเรารักเกมชอบเกมอยู่แล้วนะครับผมหลายๆคนก็เลือกที่จะเรียนคณะเกมเพราะว่ารู้สึกว่าได้ทำสิ่งที่เป็นความสุขของตัวเองแต่ทีนี้เนี่ยก็อยากจะชวนเล่าว่าบุคลิกลักษณะแบบไหนที่เพื่อให้พวกเรามามองตัวเองเนอะว่าเราจะเป็นคนเล่นเกมเป็นคนเหมาะกับการประกอบอาชีพทำเกมหรือเปล่าผมยกตัวอย่างอาชีพหนึ่งอาชีพเกมแคสเตอร์ครับถ้าอยากจะรู้ว่าตัวเองเหมาะกับเกมแคสเตอร์ไหมเคยไปเล่นเกมบ้านเพื่อนไหมครับเวลาเล่นเกมบ้านเพื่อนนะอุปกรณ์มันก็จะมีจำกัดถูกไหมเราก็ไม่ได้เป็นคนเล่นตลอดเราก็ยืนดูเพื่อนเล่นแล้วเราอาจจะเกาะเบาะอยู่ข้างหลังแล้วก็คอยบ่นที่เพื่อนๆมันเล่นแหละเฮ้ยทำไมตัวนี้มันกระโดดไปงี้วะเฮ้ยมึงตีอย่างงี้สิวะเฮ้ยหลบงี้โอ้ยมึงเล่นงี้โง่ว่ะโอ้ยกากเนี่ยแหละครับถ้าเรามีนิสัยอย่างเงี้ยอาจจะเหมาะกับการเป็นอาชีพแคสเตอร์ครับเพราะเราพากที่เพื่อนเล่นอยู่ตลอดเลยนะครับสตรีมเมอร์ก็คล้ายๆกันครับเวลาเราเล่นเกมเราชอบเล่นเกมโชว์เพื่อนนะเนี่ยคนที่เป็นสตรีมเมอร์อาจจะเป็นคนข้างหน้าเบาะนี่แหละเล่นเกมโชว์เพื่อนเล่นไปแล้วก็พูดไปว่าเฮ้ยฉันทำแบบนี้ได้ฉันหลบอย่างนี้อุ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยหลบได้เนี่ยครับอาจจะเป็นอาชีพสตรีมเมอร์เพราะมีทักษะในการเล่นไปพูดไปบรรยายไปให้คนหลังเบาะเนี่ยมันฟังคุณก็อาจจะเหมาะกับการเป็นอาชีพสตรีมเมอร์ส่วนอาชีพนักกีฬา e-sport ครับหลายๆคนจะคิดว่าการเล่นเกมเพื่อเป็นนักกีฬาคือการเล่นเกมเยอะจริงๆไม่ใช่นะครับการเล่นเกมเยอะไม่ได้เป็นนักกีฬาให้ดีคนที่เป็นนักกีฬา e-sport เนี่ยคือใน1ชั่วโมงเท่ากัน
คุณสามารถเล่นเลเวล1ไปเลเวล100ได้แต่คนทั่วๆไปอาจจะเล่น1ชั่วโมงเท่ากันอาจจะเล่นได้แค่เลเวล1ไปถึงเลเวล10เพราะฉะนั้นในเวลาเท่ากันคุณมีศักยภาพในการจะเล่นไปไกลกว่าเพื่อนนี่แหละคุณจะเหมาะเป็นนักกีฬา e-sport เพราะในสมองคุณคุณจะพลอยคิดตลอดว่าเฮ้ยมันต้องเล่นหลบท่านี้จะได้เปรียบถ้ามันใช้สกิลนี้มามันต้องใช้สกิลนี้ตอบบุกทางนี้ถ้าคุณคิดอย่างนี้ตลอดเวลาแล้วคุณสามารถจะเล่นชนะเพื่อนก้าวแรงขึ้นเร็วกว่าเพื่อนในเวลาที่จำกัดคุณก็อาจจะเหมาะกับเป็นนักกีฬา e-sport ทีนี้พูดถึงคนเบื้องหลังเนอะโปรแกรมเมอร์ก็เหมือนครับโปรแกรมเมอร์เนี่ยดูง่ายๆนะครับยิ่งสมัยนี้มีโรบอกถ้าเกิดพวกเราเล่นโรบอกแล้วแทนที่จะเล่นอย่างเดียวเริ่มเขียนโค้ดเริ่มหาโค้ดมาใส่เริ่มเอาโค้ดจากเพื่อนมาเริ่มไปเสิร์ชหาเขาทำโค้ดยังไงถ้าตอนเด็กๆเรามีลักษณะนิสัยแบบนี้เราก็อาจจะเหมาะกับการเป็นโปรแกรมเมอร์ครับหรือถ้าเป็นเกมดีไซเนอร์เนี่ยดีไซเนอร์เดี๋ยวนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่าบอร์ดเกมนะหลายๆคนที่เป็นเกมดีไซเนอร์โดยธรรมชาติเนี่ยคือตอนเรียนมันก็เอากระดาษมาวาดรูปตัดแบ่งชวนเพื่อนมาตั้งล้อมวงนี่เกมการ์ดที่ฉันดีไซน์ขึ้นมาคนเนี้ยเขาอาจจะเหมาะกับเป็นเกมดีไซเนอร์ครับเพราะเขาคอยคิดคอยค้นหาว่าเกมมันจะต้องออกแบบกติกายังไงให้มันสนุกอันนี้คือลักษณะของเกมดีไซเนอร์ UX UI designer ครับพวกนี้เขาก็จะคอยมองว่าเฮ้ยทำยังไงที่จะจูงมือคนเล่นจูงมือเพื่อนไปทำบางสิ่งบางอย่างโดยไม่ต้องบอกมันยกตัวอย่างเช่นสมมติเราเอาถังขยะแล้วกันถังขยะนะไอ้ถังขยะรู้ได้ไงว่าถังขยะไหนจะใส่ขวดนะเราแยกขยะกันถังขยะไหนควรจะใส่กระป๋องถังขยะไหนควรเป็นขยะทั่วไปถ้าเราออกแบบดีไซน์ให้ถังขยะเป็นรูที่เหมาะกับขวดใส่ลงไปคนก็จะรู้เองว่าใส่ขวดลงไปไอ้พวกนี้ถ้ามันมีลักษณะนิสัยที่คอยจะอำนวยความสะดวกจูงใจเพื่อนๆให้ทำบางอย่างโดยไม่ต้องบอกอันเนี้ยเขาอาจจะเหมาะกับการเป็น UX UI designer เขาสามารถจะจูงมือเพื่อนไปได้โดยไม่ต้องสั่งมันโดยตรงแต่หาวิธีกลเม็ดเด็ดพลายในการหลอกล่อเพื่อนนะครับก็อาจจะเหมาะกับการเป็นดีไซเนอร์ที่ในมหาลัยเรามีมหาลัยที่เปิดการเรียนการสอนเกี่ยวกับถ้าชอบเกมเนอะเกี่ยวกับคณะเกมมากมายทีเดียวครับสมัยก่อนเนี่ยจะเรียนทำเกมก็อาจจะไม่รู้ต้องเรียนที่ไหนเนอะเราก็อาจจะต้องไปศึกษาค้นหาความรู้ด้วยตัวเองอย่างสมัยยุคพี่เนี่ยแต่ยุคนี้ครับเป็นยุคทองของยุคดีของน้องๆเลยแหละที่มีโอกาสมีมหาวิทยาลัยที่เปิดการเรียนการสอนเกี่ยวกับคณะเกมมากมายนะครับผมแต่ย้ำว่าอย่างหนึ่งนะการเรียนการสอนคณะเกมเนี่ยเกมก็คือการซอฟต์แวร์เอนจิเนียริงการเขียนโปรแกรมการวาดภาพการทำวิชวลเอฟเฟกต์เพราะฉะนั้นทักษะที่จำเป็นก็ยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่สมมุติจะเป็นโปรแกรมเมอร์นะเลขฟิสิกส์ภาษาอังกฤษนะครับเป็นเรื่องที่ยังจำเป็นอยู่ไม่ใช่ว่าเราพูดตรงๆก็คืออาจจะรู้สึกว่าตัวเองแค่ชอบเกมไปเฉยเล่นเกมเยอะแล้วจะเรียนได้อันนี้ให้เอฟตกมาเยอะมากแล้วนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่แค่รักเกมเนี่ยแล้วเรียนเกมอาจจะไม่ได้ซะทีเดียวแต่เดี๋ยวนี้ก็มีเส้นทางเยอะแยะมากมายครับที่จะทำให้น้องๆที่อาจจะไม่ต้องเก่งโคดดิ้งเก่งทำเกมสามารถจะมีเส้นทางหารายได้จากเกมได้เส้นทาง e-sport นะครับเราชอบตัดต่อเราแคสเราพากย์เราก็มีโอกาสเป็นอาชีพโปรดักชันแบบพี่ๆพวกนี้ทำโปรดักชันก็เป็นส่วนหนึ่งของอาชีพได้ครับผมเราจะศึกษาเองหรือเรียนผ่านคอร์สออนไลน์ก็ได้ครับอย่างตอนนี้รัฐบาลก็มีโครงการที่เรียกว่าOne Family One Soft Power นะสาขาเกมก็เป็นสาขาหนึ่งที่รัฐบาลให้การสนับสนุนเพราะฉะนั้นก็จะมีคอร์สออนไลน์คอร์สฟรีให้ได้ไปทดลองกันที่วงการเกมนะครับมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ยุคนะครับอย่างยุคแรกเนี่ยตอนที่พี่เข้ามาในวงการเกมได้เนี่ยครับผมจังหวะโชคดีอย่างหนึ่งก็คือตอนนั้นอะเกมมือถือมันเพิ่งเกิดมาครั้งแรกเกมมือถือเนี่ยไม่ใช่มือถือสมาร์ทโฟนนะสมัยก่อนมันจะมีเกมที่เรียกว่าเกมเจ้างูน้อยพอมือถือจอสีมาครั้งแรกในของประเทศไทยแล้วพี่โชคดีนะครับจังหวะนั้นพอดีเพิ่งเรียนจบมาแล้วหัดทำเกมหัดขายเกมในเวลานั้นเราก็เลยสามารถจะเข้ามาสู่วงการได้ต่อมาครับยุคแรกหน้าล็อกครับจังหวะนั้นในประเทศไทยเนี่ยมีเกมอยู่ประมาณ30-40 เกมเท่านั้นแล้วเราก็เป็นเกมออนไลน์อันหนึ่งชื่อว่าอสุรานะครับผมก็เลยสามารถจะสร้างรายได้ณเวลานั้นได้เพราะคู่แข่งมันน้อยแต่ถ้าถามว่าจะทำสิ่งนั้นณเวลานี้อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าเกมมันมีมากขึ้นเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นพันเกมเพราะฉะนั้นก็ยากขึ้นแต่ยุคนี้ครับ AI กำลังเข้ามาบริษัทใหญ่ๆเริ่มต้นใช้ AI เริ่มต้นพอๆกับพวกเราเพราะฉะนั้นโอกาสความสำเร็จที่จะมาถึงในการเข้าสู่วงการก่อนซีบิงที่เขาเข้าวงการได้ฮาร์ดร็อกเกอร์ที่เข้าวงการได้เพราะเขาทำเป็นคนแรกๆนะครับตอนนี้เราเริ่มพร้อมๆกันกับคนอื่นในโลกนะครับเหมือนสมัยที่พี่ทำเกมมือถือบนมือถือลักษณะเนี้ยการใช้ AI เราเริ่มพร้อมๆกับคนอื่นในโลกเพราะฉะนั้นก็จะเป็นโอกาสนะครับที่พวกเราจะใช้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับอาจจะต้องเกี่ยวกับเกมก็ได้อยากจะชวนพวกเราทุกวันนี้เราใช้ Google ในการหาคำตอบลองเปลี่ยนมาลองใช้ AI ดูในการหาคำตอบแต่พึงระลึกไว้ครับ AI เนี่ย
มันเชื่อไม่ได้นะ ต้องทวนต้องหาคำตอบต้องหาข้อมูลมายืนยัน มันช่วยเราทำงานได้แต่ยังนะครับตอนนี้ยังแทนที่เราไม่ได้สักทีเดียวยังไงทักษะของมนุษย์ในการที่จะประเมินว่าสิ่งนั้นเนี่ยน่าเชื่อถือแค่ไหนยังเป็นสิ่งจำเป็นอยู่วันนี้ก็ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ จริงๆแล้วเราก็ทันมาในทุกยุคทุกสมัยเราเหมือนกันนะพี่แบงค์เราทันหมดเลยนะที่พี่พูดมา ตั้งแต่เจ้างูน้อยที่เราเล่นจนเต็มจออะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงๆความโชคดีของน้องๆในยุคนี้เพราะเรารู้สึกว่าเป็นยุคที่เปิดกว้างมากขึ้นเป็นยุคที่ถ้าน้องๆชอบอะไรอ่ะเราจะมีอะไรรองรับไปให้เป็นสุดจะสามารถทำเป็นอาชีพได้ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องของสายเกมเมอร์ในวงการนี้ค่ะคำถามอยากรู้เหมือนกันว่าแล้วในวงการเกมในประเทศไทยอ่ะเราสามารถรองรับอาชีพอะไรได้แค่ไหนบ้างมันยังสามารถทำมาหากินได้จริงจังขนาดไหนไหมตอนนี้ครับประเทศไทยเรามีอย่างเปิดให้ดูนะเรามีคณะที่สอนคณะเกมอยู่18สถาบันนะครับมีนักศึกษาที่จบคณะเกมออกมาเป็นจำนวนมากทีเดียวและตัวเลขที่ให้ดูนะครับมูลค่าอุตสาหกรรมเกมประเทศไทยประมาณ 38,000 ล้านบาทแต่มันเป็นอยู่ในประเทศแค่ 2% เพราะฉะนั้นพูดตรงๆก็คืออุตสาหกรรมเกมในประเทศไทยยังโตรับนักเรียนเหล่านี้ไม่ทันแต่ไม่ใช่เรื่องแย่ซะทีเดียวครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตของคนเปลี่ยนไปเรามีนักเรียนนักศึกษาที่จบมาแล้วทำงานเมืองนอกนะครับอยู่เมืองไทยนี่แหละรีโมทส่งงานวาดรูปส่งไปต่างประเทศมีโอกาสหนทางทำมาหาอาชีพที่เกี่ยวกับเกมได้เยอะมากครับและก็เนื่องจากเกมเนี่ยมันก็เป็นทักษะของการมัลติมีเดียทักษะการเขียนโปรแกรมทักษะเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นอาจจะไม่ได้ทำงานสาขาเกมโดยตรงแต่ก็สามารถจะไปทำงานด้านอื่นที่เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมแล้วก็มัลติมีเดียได้ครับผมเพราะฉะนั้นเรียนเกมรับรองว่าไม่อดตายครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบนะคะพี่เราก็สนับสนุนให้น้องๆไปให้สุดทางในสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆนะเพราะว่ามันสามารถทำได้เป็นอาชีพจริงๆแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะถามค่ะอันนี้คือเป็นเรื่องของทางเมืองนอกแหละเรารู้ว่าเมืองไทยเราเริ่มเปิดกว้างขึ้นแล้วแต่เมืองนอกอุตสาหกรรมเกมเนี่ยเขาลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของ AI เกี่ยวกับเรื่องของอุตสาหกรรมนี้แค่ไหนคะพูดถึงวงการ AI โดยภาพรวมนะมีการลงทุนอย่างมหาศาลมากๆนะครับอาจจะเคยได้ยินข่าวว่าอเมริกาลงทุนกี่ร้อยล้านเกาหลีลงทุนกี่พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเพื่อทุ่มให้กับการศึกษาด้าน AI เพราะจริงๆแล้ววงการ AI โดยภาพรวมนะที่ไม่เกี่ยวกับเกมโดยตรงเนี่ยมันเป็นวงการที่ใช้เงินทุ่มครับเทคโนโลยีเหล่านี้มันเหมือนกันหมดแหละแต่ทำยังไงให้คอมพิวเตอร์มันเรียนรู้แล้วก็เอา Data ยัดเข้าไปซึ่งการที่คอมพิวเตอร์มันเรียนรู้เนี่ยมันก็ใช้เวลาและใช้กระแสไฟเพราะฉะนั้นทุ่มมหาศาลมากทีนี้ย้อนกลับมาว่า AI กับวงการเกมเนี่ยมันทุ่มแค่ไหนจริงๆถ้าไปงานเกมต่างประเทศเราจะเห็นว่าทุกบูธเนี่ยครับจะมีการพูดถึงว่าการเอา AI มาใช้ในเกมมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะไม่มีคีย์โน้ตหรือการประกาศอย่างเป็นทางการว่า AI จะใช้กับเกมเพราะอะไรครับมันมีความต่อต้านจากศิลปินที่วาดรูปอยู่เพราะสมมติว่าเราใช้ AI ทั้งหมดเนี่ยศิลปินเหล่านี้อาจจะมีผลกระทบทางเรื่องงานด้านและงานที่ AI เอาไปเทรนมันก็อาจจะมาจากงานลิขสิทธิ์ของศิลปินเหล่านั้นและงานที่ศิลปินเหล่านั้นวาดเนี่ยได้รับความยินยอมแล้วหรือยังให้ AI ไปเรียนเพราะนั้นมันเป็นคอนฟลิกต์อยู่ในโลกเลยครับว่าถ้าเราบอกโปรโมทพูดว่าจะใช้ AI เนี่ยแล้วคนจะไปอยู่ไหนแต่ AI ก็เป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้ที่ต้องเอามาใช้เพราะฉะนั้นตอนนี้โลกเราอยู่ระหว่างการเรียนรู้ที่คนกับ AI จะใช้ชีวิตร่วมกันยังไง AI จะเป็นผู้ช่วยของคนได้ยังไงโดยไม่แทนที่คนในทุกๆวงการครับก็กำลังเรียนรู้สิ่งเหล่านี้อยู่ครับเหมือนกำลังหาบาลานซ์กันอยู่ว่าจะทำยังไงให้ AI เนี่ยเป็นเครื่องช่วยเราดีกว่าเหมือนเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเราไม่ใช่แค่มาทดแทนเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะใช่ครับใช่แล้วก็ได้ข่าวว่าเมื่อกี้นี่เรานั่งดูอยู่ก็คือประเทศไทยของเราก็คือเป็นท็อปสเปนเดอร์เหมือนกันนะในเรื่องของการเติมเกมใช่ครับผมว่าเรื่องนี้เตรู้ดีครับอยากถามพี่เตเหมือนกันพี่เตในฐานะคนที่เล่นเกมจริงจังอีกหนึ่งคนครับผมเราเคยเติมสูงสุดต่อเดือนเท่าไหร่ก็เป็นเคย6 หลักอยู่เหมือนกันนะจริงๆต่อเดือนแต่ว่าไม่ได้ทุกเดือนนะไม่ได้ทุกเดือนนะอันนั้นคือเป็นเดือนที่มีสภาวะผิดปกติทางใจเต้เขาเติม2 เดือนครับเดือนที่ลงท้ายด้วยคมกับยนต์แค่นั้นเองต้อง2 เดือนจริงๆไม่แต่ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่แบบแต่ว่าตอนนั้นมัน2 เกมพร้อมกันไงคืออย่างโปเกมอนเนี่ยทุกครั้งที่ตียิมมันต้องเติมใช่ไหมแล้วก็ ROV เนี่ยส่วนใหญ่จะเติมจากแบบเวลาอยากได้สกินอ่ะเดี๋ยวที่เจเปรียบเทียบพี่ดาวฟังเหมือนเราซัพพอร์ตศิลปินสักคนเราเป็นเมนตัวละครนี้ใช่ป่ะแล้วเขาออกเสื้อผ้าตัวใหม่มาเราก็ต้องซื้อเดี๋ยวกลัวเขาไม่ทำใหม่ให้ตัวเนี้ยใช่ป่ะแล้วบางทีอ่ะสูแบบสกินนี้โอ้โหออกมาน่าเกลียดจังแต่ก็ต้องซื้ออ่ะเราเข้าใจแล้วว่าเวลาแบบเหมือนเราถ้าเมนเรามีงานแล้วเราไม่ได้ชอบอันเนี้ยแต่เราก็ต้องไปมันเป็นยังไงอ่ะซึ่งอันเนี้ยจริงๆคือเหมือนแบบ
เคยล่าสุดแบบถูกไม่ได้แบบอะไรประมาณ790แล้วเป็นสกินที่เต้ไม่ได้อยากได้เลยแต่ก็ต้องซัพพอร์ตเมนอะเหมือนกับที่พวกหนูซัพพอร์ตพี่เต้ลูกพี่เต้เขาเข้าใจนะพี่เต้เขาถึงแบบเข้าใจหัวอกทุกคนที่อยู่นะตอนนี้ที่ซัพพอร์ตเขามาตลอดเพราะเขาก็ไปซัพพอร์ตเมนเขาอีกที่นึงเหมือนกันขอบคุณทุกคนนะครับเหมือนที่ตัวละครในเกมก็ต้องขอบคุณเต้เหมือนกันนี่ ไม่เขาเป็นคนหนึ่งที่รันวงการเกมไงให้วงการเกมมันแบบไปได้ต่อได้เพราะฉะนั้นมีอีกหนึ่งคำถามก็คืออนาคตค่ะวงการเกมไทยในระดับสมาคมที่เกี่ยวข้องอ่ะเขามีการพูดคุยหรือว่ามีการตั้งเป้าอะไรไว้ยังไงบ้างคะพี่แบงค์ขอข่าววงในหน่อยได้ไหมคะครับผมก็ ในฐานะผู้กำหนดนโยบายนะครับด้านเกมของประเทศก็อยากจะเล่าว่าสมาคมไม่ใช่สมาคมเกมเองหลักๆก็คือตั้งเป้าว่าให้สัดส่วนของการเติมเงินเนี่ยครับเป็นตอนนี้เป็นของคนไทย 2% เนอะก็จะเพิ่มสัดส่วนเพิ่มขึ้นมานะครับผมอันที่2ก็คือทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการจัดแข่งขันเกมและอีสปอร์ตของโลกนะครับผมศูนย์กลางเนี่ยเป็นได้แค่ไหนที่ไม่เฟ้อฝันเกินไปคือในเซาท์อีสต์เอเชียเนี่ยไทยน่าจะเป็นอันดับ1ได้เพราะตอนนี้ศูนย์กลางจีนเนี่ยยกให้เขาไปเลยเขามีนักกีฬาเก่งๆมากมายสหรัฐก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มีการแข่งขันอีสปอร์ตเยอะแต่ในเซาท์อีสต์เอเชียเนี่ยครับเป็นโอกาสอยู่นะครับเพราะข้อมูลเบื้องลึกอันนี้คืองี้นักกีฬาจีนเก่งๆบางคนมีปัญหาเรื่องวีซ่าเข้าอเมริกาไม่ได้เวลาเขาจะจัดแข่งที่อเมริกาเขาต้องเอามือลองไปแข่งนักกีฬาสหรัฐบางคนเข้าจีนไม่ได้เพราะนั้นแต่ไทยเราต้อนรับทุกที่ครับเพราะนั้นก็เป็นโอกาสที่จะเป็นศูนย์กลางการแข่งขันเกมของภูมิภาคนี้ครับอันนี้น่าสนใจอ่ะเรามาเปิดคำถามที่น้องๆสแกน QR code กันถามขึ้นมาเมื่อกี้นะคะคำถามแรกนะคะมีคนถามมาว่าในอนาคต AI ในวงการเกมจะพัฒนาไปทางไหนบ้างคะตอบง่ายๆเหมือนคำถามเนี่ยครับทุกวันนี้เราใช้ Google ในการพัฒนาวงการเกมวงการอาหารวงการสกินแคร์ไปทางไหนบ้างมันแทบเป็นเครื่องมือปกติเลยนะครับมันไม่ใช่เรื่องพิเศษเพราะนั้น AI ก็เหมือนกันครับมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการการใช้งานทุกวันนี้เราเขียนโปรแกรมเนี่ยโปรแกรมเมอร์ทุกคนใช้แล้วนะครับมี AI มาคอยแนะนำโค้ดแนะนำการตั้งชื่อเป็นเหมือนแบบเป็นเทวดาคอยบอกตลอดเวลาว่าต้องตั้งแบบนี้นะโค้ดแบบนี้เขียนผิดนะเป็นกระบวนการหนึ่งของการทำงานปกติไปแล้วการวาดรูปอีกหน่อยเชื่อว่าการใช้ AI นะครับเอาง่ายๆเลยเราใช้โทรศัพท์เลยแล้วเอาลบรูปออกอ่ะแล้วเราถ่ายรูปแล้วเนี่ยถ่ายรูปกับพี่เตแล้วเอามีคนอื่นเยอะให้หมดเลยเอาคนอื่นออกให้หมดเลยแต่เราคนเดียวเนี่ยก็เป็นการใช้ AI อย่างหนึ่งมันจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตปกติมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นมองดูก็น่าตกใจมองดูก็อย่าไปตื่นเต้นมากเหมือนเราใช้ Google นะครับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทุกวันนี้น้องๆอาจจะยังไม่เก็ตแต่พวกพี่ๆที่เกิดก่อน Google จะรู้สึกอัศจรรย์มากๆโอเคไปกันที่อีกหนึ่งคำถามนะคะอันนี้น่าจะแบบประสบการณ์ตรงถ้าอยากสมัครงานเป็นคนทำเกมบริษัทจะพิจารณาจากอะไรเป็นคำถามที่มีประโยชน์มากแต่หลายที่นะครับพอร์ตโฟลิโอครับเอาเกมที่ตัวเองทำเอามาส่งเอารูปที่ตัวเองทำวาดออกมาให้ดูถ้าสมมติไปบริษัทพร้อมกับแค่เกรดเฉลี่ยไม่รับนะถ้าไม่มีของเหมือนเขาเน้นประสบการณ์ไหมคะแล้วก็การทำจริงการลงมือทำจริงไม่จำเป็นต้องเป็นประสบการณ์ที่เกิดจากการจบแต่อย่างน้อยที่สุดที่ผมเล่าให้ฟังมาตลอดนะครับว่าถ้าคุณอยากเป็นอาร์ติสต์แต่คุณวาดอยู่แล้วทั้งชีวิตเนี้ยคุณควรจะมีไอ้รูปนั้นเก็บไว้แล้วมาโชว์คุณเป็นโปรแกรมเมอร์คุณรักเป็นโปรแกรมเมอร์คุณทำโรบอทคุณสร้างโลกของคุณแล้วคุณก็เอาอันนั้นไปโชว์เอาสิ่งที่คุณทำในชีวิตเก็บเกี่ยวมันทีละทีน้อยอย่าคิดว่าไม่มีประโยชน์นะใส่ปูมใส่แฟ้มตัวเองไว้วันนึงมันจะเอาไปใช้งานได้ว่าคุณทำสิ่งนั้นจริงโอเคนี่คือเราคุยกันมาแล้วเรารู้สึกว่าอาชีพเนี้ยวงการเกมจะสามารถเป็นอุตสาหกรรมหลักของประเทศไทยได้เหมือนกันนะพี่ดาวมองเห็นอนาคตบางอย่างพี่เต้ว่าไหมใช่คือจริงคนไทยเล่นเกมเก่งเยอะมากครับเพราะว่านักแข่งที่ไปแข่งต่างประเทศอะไรเงี้ยคนไทยใช่อันนี้คือฟิลฝ่ายเบื้องหน้านะฝ่ายเบื้องหลังจริงคนไทยก็เป็นประเทศที่มีความครีเอทีฟอะไรสูงมากแล้วเราก็มีแบบแมทเทียลจากเขาเรียกว่าอะไรเดียวัฒนธรรมอะไรบางอย่างของเราเยอะที่จะสามารถเอาไปใส่เป็นตัวละครไปในเกมได้อีกเยอะมากๆเลยถ้าอย่างนั้นสุดท้ายค่ะเดี๋ยวให้พี่เต้ฝากอะไรกับน้องๆที่มีฝันที่อยากจะทำงานในวงการนี้ก็ผมว่ายุคนี้นะครับเป็นยุคที่แบบเขาเรียกว่าอะไรดีใครชอบใครรักจะทำอะไรมันแบบคือแต่ก่อนมันจะมีแบบมีกรอบมากเลยเนอะว่าอาชีพที่มีเกียรติอาชีพที่เป็นมันจะเป็นแบบนี้อาชีพที่ได้รับการยอมรับเป็นแบบนี้แต่เดี๋ยวนี้อาชีพที่ทำตามสิ่งที่เราชอบแล้ว make money ได้แล้วไม่ทำลายใครนั่นคืออาชีพที่มีเกียรติแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราอย่างที่เต้คุยพี่ดาวแต่ก่อนเราก็เรียนตั้งใจทุกวิชาแบบเขาเรียกว่าแบบเนอะแต่เดี๋ยวนี้ถ้าใครเจอสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆแล้วทำตามมันให้สุดแล้วเขาเรียกว่าคอยพัฒนาตัวเองให้ไปถึงศักยภาพตรงนั้นได้ผมว่ายังไงก็ไม่อดตายครับฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับครับเย่พี่แบงค์ด้วยค่ะฝากอะไรกับน้องๆหน่อยไหมคะที่เขามีความฝันอยากจะเป็นเหมือนพี่แบงค์นี่แหละ
ครับก็ถ้าใครสนใจทำเนื้อเรื่องลงเกมบุษดีนะครับก็ติดต่อมาได้ครับ อยากมีเนื้อเรื่องอยากลองทำเอง อยากจะลองเขียนเรื่องจิ้น เนี่ย ใคร พี่ สัก แบง คน ค์จะบอกว่าเนี่ยคือพาร์ทที่พี่แบงค์เสนอถูกพาร์ทมากพาร์ทของเขาเรียกว่าการ creative story เป็นพาร์ทที่ทุกคนนี้น่าจะเก่งไม่ถึงว่าไม่ได้ว่านะแต่หมายถึงว่าคนไทยอ่ะรวมถึงผมด้วยแหละผมว่าเป็นพาร์ทที่คนไทยน่าจะเก่งเลยแหละอันเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรามีเรื่องในหัวเยอะไม่ได้อันนี้คือชม อันนี้คือชมเป็นข้อจุดแข็งของเราเนี่ยแหละนี่คือจุดหนึ่งที่อยากสนับสนุนคือดึงจุดแข็งของตัวเองออกมาให้เจอว่าคืออะไรครับ ใช่โอเค วันนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจแล้วพี่ดาวคิดว่าเดี๋ยวพี่ดาวพี่ดาวพี่เต้พี่แบงค์เนี่ยจะมองหน้าน้องๆทุกคนไว้แล้วก็จะจำไว้นะคะว่าวันนี้เราจะมีใครที่เติบโตขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นบุคคลสำคัญในวงการเกม หรือหนูจะเป็นใครก็ได้ที่หนูอยากเป็น ใช่ และแค่มีความสุขกับสิ่งที่หนูทำนะคะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปกับเรานะคะ แล้วก็ข้อมูลวันนี้โบต้องขอบคุณทั้งสองคนมากๆเป็นการเปิดโลกคนที่แบบเล่นเกมน้อยมากๆอย่างพี่ดาวมากๆวันนี้ขอบคุณเตแล้วขอบคุณพี่แบงค์มากๆ ขอบคุณมากครับ นะะ ขอบคุณพี่ดาวขอบคุณพี่แบงค์ครับครับวันหนึงพี่อาจจะแก่ๆแล้วเล่นเกมของพวกหนูอยู่ก็ได้ครับ ดีไม่ดีเขาอาจจะเป็นร่างไหนเล่นเกมอยู่กับพวกหนูอยู่ก็ได้นะสำหรับพี่เตนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเราจะตามไปบูสต์สมองกันต่อได้สำหรับ AI Talk Session ของเรากับแคมเปญของเรานะคะ Brands Brain Camp บูสต์สมองเด็กไทยสู่โลก AI ไร้ขีดจำกัดเดี๋ยวเราจะมีอีก 5 ที่แล้วก็ 5 จังหวัดเลยนะคะ คราวหน้าเราจะไปเจอกันที่พิษณุโลกกับภูวินค่ะ ไหนใครตาม บิน ไป ตา พิ ม ษ มา ณุ ได้ โลก นะ บ้าง บินตามมาได้นะคะ แล้วก็วันนี้อย่างที่พี่ดาวบอกไปเดี๋ยวพี่เตแล้วก็พี่แบงค์เนี่ยจะเข้าไปดูในแฮชแท็กนะ อย่าลืมแฮชแท็กของเรานะคะกับ Brands Brain Camp แล้วก็แฮชแท็ก Brands Brain Camp X Day นะคะแล้วก็เดี๋ยวรอดูได้เลยสำหรับ EP นี้ย้อนหลังได้นะคะที่ www.brandsbraincamp.com แล้วก็รวมถึงที่ YouTube ของ GMMTV ด้วยนะคะ ครับ วันนี้หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับพวกเราเพราะว่าพวกเรามีความสุขมากๆที่ได้เจอทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าพวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ